สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1085ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าเนเฟตาลีครอบบ้าสิ้นชีพต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่ราชาครอบบ้านั้นได้เจอกับท่านอิมก็ได้ทำให้ครอบบ้านั้นตกใจจนอ้าปากค้างเพราะว่าท่านอิมได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่างเปล่าไม่น่าจะมีใครในโลกที่มีสิทธิ์ขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นได้เลยไม่มีทางหรอกที่ใครหน้าไหนจะรวบอำนาจปกครองทั้งโลกไว้ที่ตัวเองคนเดียวได้แล้วจากนั้นอิมก็ได้หันมาพูดกับราชาครอบบ้าซึ่งท่านอิมนั้นได้แทนตัวเองว่ามูมีสิ่งที่อยากจะพูดอยู่2 อย่างและมี1 คำถามที่อยากจะถามเจ้าครอบบ้าแล้วจากนั้นครอบบ้าก็ได้มีอาการไอออกมาแกเป็นใครกันแน่ฉันรู้จักชื่ออิมดีอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็จริงแต่ในหมู่20ผู้ก่อตั้งแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันท่านอิมนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอย่าซักไซให้มากความถามไปเจ้าก็ไม่ได้คำตอบหรอกแต่จะขอบอกสิ่งที่เจ้าอยากรู้ให้ฟังก็แล้วกันดีก็คือกลุ่มที่เป็นศัตรูของพวกเราในอดีตส่วนพวกดีที่โผล่มาทั่วโลกในช่วงหลังๆก็เป็นแค่พวกกลวงเปล่าที่ไม่รู้แม้กระทั่งความหมายของชื่อตัวเองเท่านั้นแต่ถ้าว่าทั้งหมดล้วนมีสาเหตุมาจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ของราชินีลิลลี่เมื่อ800 ปีก่อนซึ่งเมื่อได้ยินอย่างนั้นราชาครอบบ้านี่ก็เกิดสงสัยความผิดพลาดงั้นเหรอแล้วท่านอิมนั้นก็ได้พูดต่อไม่ว่าจะเป็นพวกนักวิชาการที่ตามขุดคุยเรื่อง100 ปีแห่งความว่างเปล่าหรือเจ้าพวกโจรสลัดเพราะหวังทรัพย์สมบัติถ้าลิลลี่ไม่ทำพลาดในวันนั้นก็คงไม่มีวัตถุโบราณแสนน่าชังที่ชื่อโพนิเกฟกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกแบบนี้หรอกและเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนี่ก็มีอยู่1 ความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือการปลดปล่อยโพนิเกฟนั่นเป็นความผิดพลาดจริงๆหรือว่าเป็นแผนการที่วางไว้แล้วกันแน่ซึ่งเมื่อราชาครอบบ้าได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็นิ่งเงียบไปส่วนพวกห้างผู้เฒ่าก็พากันจับอาวุธส่วนท่านอิมนั้นก็ยังคงพูดต่อคำตอบของคำถามนั้นน่าจะมีอยู่ในจดหมายของลิลลี่ที่ถูกส่งไปถึงอาราบัสตาไม่ผิดแน่ตั้งแต่เมื่อกี้เจ้าเอ่ยนามของนางโดยเลี่ยงไปใช้คำว่าราชินีลิลลี่แห่งราชวงศ์เนเฟตาลีทำไมกันเล่าจงพูดชื่อของผู้ส่งจดหมายที่ลงไว้ในจดหมายของราชินีออกมาซะซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นราชาครอบบ้านก็เลยพูดอยู่ภายในใจให้ตายสิดูท่าแล้วเราไม่มีทางรอดชีวิตออกไปจากห้องนี้ได้แล้วสินะแล้วจากนั้นราชาครอบบ้าก็ได้เงยหน้าขึ้นมาพูดถ้าฉันแต่งเรื่องโกหกสักอย่างพวกท่านจะปล่อยฉันไปไหมล่ะซึ่ง1 ใน 5ผู้เฒ่านั้นก็ได้ตอบกลับไปตั้งแต่วินาทีที่เห็นร่างของท่านอิมชะตากรรมของเจ้าก็ถูกกำหนดไว้แล้วเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นราชาครอบบ้านก็ถึงกับเหงื่อตกก็เลยพูดอยู่ภายในใจก็คงงั้นดันไปเห็นสิ่งต้องห้ามอันดับ1ของโลกเข้าแล้วนี่นะแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองซาโบนั้นที่กำลังแอบฟังอยู่เขานั้นก็ได้พูดอยู่ภายในใจสถานการณ์นี่มันอะไรกันเนี่ยดูยังไงก็ไม่ปกติชัดๆส่วนท่านราชาครอบบ้านนั้นก็ยังคงพูดต่อเนื้อความในจดหมายเขียนไว้ดังนี้นามของราชินีผู้ปกครองอาณาจักรอาราบัสตาเมื่อ800 ปีก่อนก็คือเนเฟตาลีดีลิลี่เมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นท่านอิมนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาดีแล้วทันในนั้นเองมันก็ได้มีลูกศรพุ่งออกมาจากทางท่านอิมพุ่งไปเสียบจนทะลุตัวราชาครอบบ้าจนกระอักเลือดออกมาแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองซาโบนั้นก็ทนไม่ไหวก็เลยออกมาจากที่ซ่อนพุ่งตรงเข้ามาต่อหน้า5ผู้เฒ่าและท่านอิมโดยการใช้หมัดอัคคีโจมตีเข้าใส่พวก5ผู้เฒ่าแล้วจากนั้นซาโบก็ได้หันไปโจมตีท่านอิมด้วยอัคคีลูกฆ่าเมื่อท่านอิมเห็นซาโบเขาก็เลยพูดขึ้นเข้ามาจากทางไหนแต่ทว่าการโจมตีของซาโบนั้นก็เหมือนจะถูกพลังของท่านอิมนั้นกลืนกินจนหมดและในตอนนี้ท่ามกลางซาโบและราชาครอบบ้าได้ถูกล้อมเอาไว้ด้วยเงาของปีศาจทั้ง5นั่นก็คือเหล่า5ผู้เฒ่าที่น่าจะกินผลปีศาจสายโลเกียเข้าไปซึ่งเมื่อซาโบเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เลยพูดขึ้นถ้าโอกาสเป็นใจก็อยากเก็บเจ้าพวกนี้ให้เกลี้ยงทุกคนอยู่หรอกแต่ไม่นึกเลยว่าจะมีนรกอยู่จุดสูงสุดของโลกแบบนี้แต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองหอยทากที่เกาะอยู่ที่ผนังมันก็ได้ถ่ายรูปของซาโบที่มีร่างของราชาครอบบ้านั้นนอนจมกองเลือดอยู่แต่ในขณะเดียวกันราชาครอบบ้านั้นก็พยายามที่จะพูดกับซาโบเธอคือพี่ชายของลูฟี่คุงสินะเป็นคนของกองทัพปฏิวัติแท้ๆทำไมถึงช่วยฉันเมื่อได้ยินที่ถามซาโบนั้นก็เลยตอบกลับไปศัตรูของเราคือเจ้าพวกนั้นที่อยู่เหนือราชาอย่างพวกคุณขึ้นไปอีกทีทำไมคุณถึงรู้จักลูฟี่ล่ะครับราชาครอบบ้านนั้นก็เลยตอบกลับไปเขาเป็นผู้มีพระคุณของฉันเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นซาโบนั้นก็ได้ยิ้มออกมาสมเป็นลูฟี่เลยแล้วจากนั้นซาโบก็ได้แบกราชาครอบบ้านั้นขึ้นหลังแล้ววิ่งหนีพวก5ผู้เฒ่าและท่านอิมมาซึ่งราชาครอบบ้านั้นก็พยายามที่จะบอกกับซาโบเธอคนเดียวน่าจะหนีพ้นได้ฉันไม่รอดแน่แล้วทิ้งฉันไว้เถอะซาโบนั้นก็เลยตอบกลับไปยังไงผมก็จะช่วยคุณให้ได้ราชาครอบบ้านั้นก็ยังคงพูดต่อมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ฉัน
เข้าใจแล้วเธอจะมาตายที่นี่ไม่ได้โดยเด็ดขาดช่วยไปบอกลูฟี่คุงกับวีวีทีเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นซาโบนั้นก็เลยถามขึ้นลูฟี่กับองค์หญิงวีวีน่ะเหรอแล้วราชาครอปปราก็ได้พูดกับซาโบว่าพวกเราเองก็เป็นดีเช่นกันในที่สุดฉันก็มองเห็นแล้วว่าอนาคตของอาราบัสตาควรจะก้าวต่อไปทั้งไหนซึ่งเมื่อซาโบได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจเฮ้อแล้วซาโบก็นึกย้อนกลับไปในสมัยเด็กๆที่เขาได้อยู่กับเอสและลูฟี่บังเอิญหรือเปล่าเนี่ยที่พวกนายทั้งคู่มีดีในชื่อเหมือนกันเลยนะส่วนลูฟี่นั้นก็ได้พูดขึ้นจะว่าไปก็ใช่นะส่วนทางด้านเอสนั้นก็ได้พูดขึ้นเรื่องชื่ออะไรเนี่ยฉันไม่สนหรอกเดี๋ยวฉันยกดีให้นายก็ได้นะซาโบเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นซาโบนี่ก็มีท่าทีตกใจฮะเอสนั้นก็เลยบอกกับซาโบว่าชื่อของเขาก็คือซาดีโบเมื่อได้ยินอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้ซาโบนั้นตกใจมากกว่าเดิมอย่าเอามาแทรกมั่วซั่วสิฟ้าแล้วพวกเขานั้นต่างก็พากันหัวเราะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งจู่ๆลูกศรเงาดำของท่านอิมันก็ได้พุ่งมาเสียบทะลุตัวซาโบกับราชาครอบบ้าจนทำให้พวกเขานั้นต่างพากันตาเหลือกกระอักเลือดออกมาซึ่งด้วยความเจ็บปวดก็เลยทำให้ราชาครอบบ้านั้นหลุดมือซาโบไปราชาครอบบ้าแล้วจากนั้นราชาครอบบ้าเขานั้นก็พยายามที่จะลุกขึ้นมาด้วยสภาพที่สะบักสะบอมเลือดเต็มตัวจงปกป้องโพเนกิฟแต่ทว่าขณะเดียวกัน5ผู้เฒ่าก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาจนมาบดบังคำพูดของราชาครอบบ้าบางส่วนไปจนได้มายินอีกทีว่าชูธงแห่งลุ่งอรุณให้แก่โลกใบนี้เนเฟตาลีเดเลเล่ฝากด้วยนะซาโบคงจึงมาตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ซาโบนั้นก็เลยจำใจต้องหนีไปเพื่อไม่ให้ความตั้งใจของราชาครอบบ้านั้นสูญเปล่าแต่ซาโบนั้นก็ร้องลั่นออกมาราชาครอบบ้าราชาครอบบ้านั้นก็ได้พูดขึ้นฝากด้วยนะซาโบคงรอดชีวิตไปให้ได้แล้วจากนั้นราชาครอบบ้าก็ได้ถูกล้อมเอาไว้ด้วยเหล่า5ผู้เฒ่าแต่ทว่าขณะเดียวกันนั้นเองจู่ๆพวก5ผู้เฒ่านั้นก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างใครนะแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองก็ได้สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนแอบเจาะรูดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ซึ่งเขาคนนั้นก็คือราชาวาโปนั่นเองซึ่งวาโปนั้นเขาตกใจเป็นอย่างมากโดนฆ่าตายไปแล้วเจ้าครอบบ้าตายแล้วถึงจะเกลียดมันก็เถอะแต่เราก็ไม่ได้ตกต่ำขนาดจะดีใจกับอะไรแบบนั้นหรอกนะแล้วนี่ดันไปเห็นเรื่องลับในลับเข้าให้แล้วอีกซึ่งในตอนนี้นะครับวาโปนะเขาตกใจกลัววิ่งหนีอย่างสุดชีวิตไปล่วงรู้ด้านมืดของรัฐบาลโลกเข้าซะแล้วไอเราก็ไม่ได้อยากจะรู้เลยสักนิดไอ้นั่นมันตัวอะไรกันฟ้าจบเฮ่แล้วชีวิตโตแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ประชุมโต๊ะกลมในห้องประชุมใหญ่ซึ่งพวกเหล่าราชาต่างก็พากันคุยกันราชาครอบบ้ากับราชาวาโปยังไม่มาอีกหรือแล้วจากนั้นก็มีคนเข้ามารายงานเมื่อสักครู่เพิ่งจะมีการติดต่อเข้ามาว่าให้ดำเนินการประชุมต่อโดยไม่ต้องมีทั้ง2ท่านได้เลยเมื่อพวกเหล่าราชาได้ยินอย่างนั้นพวกเขาก็เลยพูดขึ้นราชาครอบบ้าคงหมดแรงแล้วหรอมั้งพอเล่นอภิปรายสะดุดเดือดขนาดนั้นแล้วนี่นะว้าแต่ท่านก็คงพอใจแล้วล่ะที่เรื่อง7เทพโจรสลัดผ่านการอนุมัติจนได้งั้นเรามาสะสางหัวข้อประชุมที่เหลือกันเถอะเริ่มจากปัญหาการประกาศเอกราชของพันธมิตร4อาณาจักรที่นอร์สบลูแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พวกชิราโฮชิซึ่งฟุกาโบชิได้พูดขึ้นชิราโฮชิอีกเดี๋ยวการประชุมก็จบแล้วเราไปรอตรงเลดพอร์ตที่ไม่มีเผ่ามังกรฟ้ากันเถอะซึ่งชิราโฮชินี่ก็กำลังมองกลับไปด้านหลังเมื่อพี่ๆเห็นอย่างนั้นก็ได้ถามขึ้นเป็นอะไรไปหรือชิราโฮชินั้นก็เลยตอบกลับไปถ้าจะไปกันแล้วหนูอยากกล่าวอำลาท่านวีวีสักคำนะคะไปอยู่ไหนของเขากันนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ทางวีวีซึ่งเธอนั้นได้ถูกจับตัวมัดเอาไว้ที่เก้าอี้จับตัวฉันมาแบบนี้คิดจะทำอะไรกันแน่แก้เชือกเดี๋ยวนี้เลยนะใครเป็นคนสั่งพวกนายมาฉันจะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ไปแชร์ให้ทั้งโลกได้รู้เลยคอยดูซึ่งวีวีนั้นได้ถูกมัดเอาไว้ที่ภายในปราสาทแพนเจียห้องรับแขกซึ่งคนที่จับตัววีวีมาก็คือกลุ่ม CP0 ที่มาจากกลุ่ม CP9 เก่าอย่างพวกจาบาซึ่งจาบานั้นก็ได้พูดขึ้นเฮ้ยจะซื่อเกินไปละมั้งคิดว่าพูดแบบนั้นแล้วคนเขาจะปล่อยเธอไปหรือไงใจเด็ดใช้ได้เลยนี่ว่าส่วนคาลิฟานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเธอไม่น่ารอดแล้วล่ะองค์หญิงเดี๋ยวสื่อคงออกข่าวว่าเธอหายสาบสูญจากนั้นเธอก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคนละมั้งแล้วจากนั้นวีวีก็ได้ถามขึ้นชิราโฮชิปลอดภัยดีหรือเปล่า
เมื่อจาบาได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็มีท่าทีตกใจอยู่ในสภาพนี้แล้วยังมีหน้าไปห่วงคนอื่นอีกหรอเมื่อกี้เหมือนจะเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วแต่สรุปง่ายๆก็คือปลอดภัยดีแหละเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นวีวีนี่ก็มีท่าทีโล่งอกไปทีแล้วจาบานั้นก็ได้พูดต่อเจ้าพวกที่อัดเผ่ามังกรฟ้าที่พยายามลักพาตัวเจ้าหญิงเงือกจนยับพากันประกาศชื่อฉลองชัยชนะกันแบบไม่เกรงใจใครตอนนี้ที่ลานกว้างเลยวุ่นวายกันใหญ่ซึ่งในตอนนั้นนะครับไซกับลีโอนี่ต่างพากันดีใจพร้อมกับร้องลั่นออกมาพวกเราคือลูกน้องของหมวกฟางลูฟี่แล้วจาบานั้นก็ได้พูดต่อส่วนที่ดินแดนแห่งถวยเทพฟูจิโทระก็ดันไปช่วยกองทัพปฏิวัติปลดปล่อยทาสทำเอาเดียวคู่กิ้วปิดแตกตอนนี้เลยทะเลาะกันใหญ่โตงานประชุมโลกคราวนี้มันบ้าจนเกินควบคุมจริงๆเว้ยวีวีได้ยินอย่างนั้นเธอก็เลยพูดอยู่ภายในใจถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเราเองก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงงั้นหรอไม่ตลกเลยนะแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองวีวีก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากที่กำแพงตุ้มแล้วทันนั้นเองจู่ๆฟาโปก็ได้เอาปากงับทะลุกำแพงออกมาใครก็ได้ช่วยด้วยฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรจริงๆซึ่งพวก CP Zero พวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจว้าวซึ่งเมื่อวีวีเห็นอย่างนั้นเธอนั้นก็มีท่าทีตกใจวาโปส่วนท่านั้นวาโปก็ยังคงวิ่งตั้งหน้าต่อไปหลีกไปซะเมื่อวีวีตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เธอนั้นก็เลยนึกทางหนีที่ไล่ออกจริงสิแล้วทันในนั้นเองวีวีก็ได้ไปกระโดดเกาะหลังวาโปไปด้วยซึ่งวาโปก็ได้ใช้พลังจากผลปีศาจของเขางับกระแพงทะลุไปเรื่อยๆเปิดทางให้ฉันเซ่ใครจะไปยอมให้จับกันฟะส่วนพวก CP Zero ต่างก็พากันงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจาบาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะราชาวาโปไม่ใช่เหรอนั่นแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองพวก CP Zero นั้นก็รู้สึกตัวว่าวีวีนั้นหายตัวไปพวกเขานั้นต่างก็พากันตกใจเป็นอย่างมากเฮ้ยเดี๋ยวนะวีวีหายไปแล้วแล้วจากนั้นพาพิริตัดมาที่วาโปอีกครั้งซึ่งเขานั้นได้วิ่งออกมาจนได้เจอกับภรรยาของเขาอุ๊ยไปไหนมาน่ะคุณขาฉันตามหาแทบแย่แน่แล้วผู้หญิงสาวๆนั่นใครกันฮะแล้ววีวีนั้นก็ได้หันไปพูดกับวาโปนี่วาโปนายจะวิ่งไปถึงไหนน่ะซึ่งวาโปนั้นก็ได้ตอบกลับไปก็ไปเรื่อยๆนี่แหละเว้ยไปจนกว่าจะถึงสุดขอบโลกที่ไม่มีใครตามมาได้เลยเมื่อวีวีได้ยินคำตอบอย่างนั้นเธอนั้นก็เลยพูดขึ้นงั้นฉันไปด้วยคนช่วยพาฉันไปด้วยนะซึ่งเมื่อภรรยาของวาโปได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็ตกใจแทบช็อกหนีตามกันเหรอครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1085 ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้รู้เรียบร้อยนะครับว่าราชาครอบบ้านนั้นตายได้ยังไงก็ได้ถูกพวก5ผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมนะครับจัดการซึ่งสิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ก็คือ5ผู้เฒ่านี่น่าจะกินผลปีศาจสายโซอนพันสัตว์มายาก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ